สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องแฟนบอเย้เฮ้ยเย้เฮ้เย้เฮ้เย้เฮ้มาจ้าวันนี้เรามารีแคปกันกับมิสคิวบางงานต่างๆใน EP ที่4นะครับทุกคนมารีแคปหรือมาชงเอาดีเอามาชต้องตบงก็ได้มามือเลยตบมืออะไรตบมือให้ตีตีทำดีอ่ะตีทำถึงมากวันนี้ก็ๆยืนเพิ่งอองตอเห็นว่าให้ได้เลยมีแมว2 ตัวนะวันนี้นะเอเพราะฉะนั้นอค่าอาหารแมวมึงก็ต้องเพิ่มละ ขอบคุณจ้า thank you ขอบคุณค่ะแล้วก็โอ้ซีนนั้นยังตราตรึงอยู่ในหัวอยู่เลยที่ไหนที่เขาเดินกันออกมาจากเอ่อจากตำรวจหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วที่บอกว่าขอบคุณนะครับที่เชื่อใจผมอืมทำไมคุณถึงเชื่อฉันก็นึกผมใช่ไหม ว่าแบบเออฉันนึกว่าผู้หมวดจะต่อนะว่าอ๋อก็เพราะว่าฉันชอบเธอไม่ใช่เป็นแต่ค่ะแรกเจอ อันนั้นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพิเศษ ในหัวคิดอย่างนี้ตลอดเลยนะหยุดค่ะฉันใจฟินของฉันเย็นๆใจเย็นอยู่คนเดียววันแต่วันนี้ตีกุ้มกิ่มแบบขึ้นไปอีกนะอืมสายตาเนาะกับรอยยิ้มอ่ะมันมองแบบมองด้วยความเอ็นดูอ่ะมีคอืวามเอ็นดูเคมอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะเอาจริงจริงมันไม่ใช่เอ็นดูค่ะฉันว่า fall ค่ะ ๆเอาเหรอ fall ค่ะสภาพเนี้ยความรักมันกำลังเติบโตในหัวใจเหรอเจ๊ถูกทานโทษเป็นผู้ต้องสงสัยแบบใดผมเชื่อใจคุณเขาเป็นคู่หูกันแล้วก็คู่หูภาษาอะไรแบบไหนบอกเป็นผู้ต้องสงสัยต้องอยู่ภายในตาย24 ชั่วโมงเขาหลุคืออะไรดจากการเป็นเขาผู้ต้องสงสัย หายสงสัยแล้เขาวหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วไงที่เขาบอกว่าต่อไปนี้คุณไม่ใช่แล้วคุณเป็นอืม ผู้ช่วยฉันพูดเลยว่าใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบเขาชอบกันถูกอืไม่ใช่ต้องมพัดชอบอุ๊ยเคเห็นไหมเคอ่ะยังดูแบบยังไม่ได้ชอบเคดูรู้เอว่าเขาอชอบเล่เนองค์ก็ออหน่อยหนึ่งให้ดูมีอะไรดูเล่นตัวอยู่ อ๋อเหรอเดี๋ยจริงวนี้เขาใช้เคจิเมะใช่ไหม แต่พัดน่ะออกตัวแรงเขาเป็นมิตรภาพป้า หรอช่วยอธิบายมิตรภาพให้ฉันฟังหน่อยในเรื่องนี้สิ แต่ฉันขอนิดนึงเหมือนกันยังไงว่าถามนิดนึงว่าถ้าสมมติถ้าป้าเอาเอ่แค่นี้กันเหรออย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราไปตามงานเนอะอืมแล้วพอจะกลับแล้วอย่างเงี้ยป้าจะบอกเพื่อนมาว่าฝันดีนะฝันดีนะบายใช่ป่ะเจอเจอกันมึง อืมใช่ป่ะเราจะไม่พูดคำว่าฝันดีนะไม่พูแปลดไม่กเคยพูดไม่เคยพูดฝันดีนะกับเพื่อนเลยเคแปลกแล้วหนึ่งอืมนี่คือจุดสังเกตของฉันคือเอาจริงๆนะคือฉากนั้นอะฉากแมวอะมันแบบมันใช่มันใช่สิ่งนั้นเธอรู้ไหมสมมุติว่าเราอะเห็นเพื่อนแบบให้อาหารแมวแล้วเพื่อนหยิบแมวขึ้นมาอุ้มอะเป็นฉันนะฉันก็จะยืนมองเว้ยแต่เนี่ยคือหยิบก็คืออุ้มไปอีกตัวนึงขึ้นมาพาดไหล่ด้วยแล้วคุยอะมันมีความอืมสิ่งนั้นอยู่อะมันมีความแบบเหมือนกับ ลูกของเราเนี้ยเหรอไม่มันคือเหมือนถูก กับว่าทำให้บอกว่าเอ้ยฉันก็ชอบแมวเหมือนกันแบบเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรอะพยายามที่จะ something in common อ่ะเออหาแบบหาคอมมอนแชร์ริ่งขอ่องกันาประมาณนั้นเธอว่าอีกหน่อยคุณตำรวจจะเอาแมวไปเลี้ยงไหมโอ้ยไปดูแมวที่ห้องเลยล่ะอุ้ยห้องหรือคอนโดเขาสี่หนึ่งห้ามเลี้ยงห้องสี่อะล่ะเพราะว่าของน้อง414ใช่ไหมอืมของชีสี่หนึ่งก็ต้องสามหรือเปล่าคงค่าตรงข้ามเหรอไม่แน่หรอกอาจจะเป็นปานพัฒน์ไง414 404อะไรหรือเปล่าอ๋ว้าอยนั่นแหละก็เลยมีความแบบสงสัยว่าแมวอาจจะไปอยู่ที่นู่นแต่อีกหน่ไม่อยก็คือแมวก็อาจจะอยู่ตรงนั้ไปนนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าแมวศิไปเลี้ยงแมวรักอะหรอที่ห้องอาหารแต่ฉันแมวศิรัว่านะกไอ้แมวตัวขาวเนี่ยไม่ได้กินอาหารจากเคคนเดียวน่าบึกน่าจะมากน่าจะกินหนูด้วย แล้วหนูแถวนั้นน่าจะตัวเท่าแมบึกบ้ามวอีก มากนะแมวตัวนั้นน่ะ
ตัวดำยังไม่บึ้บบับเท่าไหร่นะแต่ตัวขาวนี่คือบึ้บบับมากนะ หรือโทษนะหรือจริงๆแล้วตัวดำนั่นคือหนู อ๋อเหรอ ที่ไปที่อยู่กับแมวอีกทีนึง หยุดค่ะ ดีอ่ะเอ้ยแต่ป้าว่าวันนี้สนุกแล้วก็มันมีแบบมันมีหลายเขาเรียกอะไรหลายส่วนเข้ามาพัวพันอืนะมแล้วมันตัวละครมันเริ่มเชื่อมกันหมดอืมพาร์ทของการดำเนินคดีเขาไม่ใช่เขาเรียกนะพาร์ทของการสืบสวนอืมก็ยังคงสนุกอยู่ใช่สนุกแต่มันก็จะมีแบบบางจังหวะที่แบบอ่ะเอ๊ะเอทำไมอล่ะทำไมมีไม่อย่างมีนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมมีหลายๆซีนหลายๆซีนแวดล้อมในช่วงสืบสวนนะแอบเอะไปหน่อยแบบอืมดูหแล้วแบบมันไม่ลายๆหลายๆอโฟลว์ไปย่างก็อาจหน่อยเออเออแต่หลายๆซีนก็อาจจะแบบคิดว่าอยากได้ภาพสวยเลยต้อ่าองเป็นแบบอ่านี้อ่าอะไรอย่างนี้เช่น ตอนที่วิ่งมาที่วัดเมื่อกี้อืมล่าสุดท้ายๆเลยที่แบบว่าท่านนกมนักการเมืองนั้นได้ร่วงลงมาล่วงมาเอออืมก็เห็นคือฉันก็คิดนะวิ่งมาทำไมไม่ขับรถมาลานจอดจอดรถก็กว้างแล้วค่ะจอดรถเลนมุมหนึ่งแล้วคือมันเขาวิ่งมาไงคือคะควรจะไปจอดจุดที่ใกล้ที่สุดในการเข้าประตูในการใช่เข้าไปใช่ไหมอืมคือตรงนั้นน่ะลานมันกว้างมากเลยนะแล้วรถไปไหนอะเราวิ่งมาทำไมประตูวัดติดค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ประตูวัดแบบมีติดค่ะอยู่ในโซนลานแอบจอดรถค่ะคิด นี่พยายามช่วยแล้ว นี่คือแอบคิดอยู่กับตัวเองว่าทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันอืก็เลยมีแวบมอืมอืมแวบเอ๊ะนิดนึงอะไรอย่างงี้อือืมมหรืออย่างที่เจกนั่นว่าทำไมไม่เรียกรถพยาบาลช้าอืม อะไรแบบอย่างเงี้ยมันเป็นประโยคที่อาจจะต้องตะโกนหลังจากที่อะไรอย่างเงี้ยหลังจากอืมโดนจิ้มอืไปแล้วมอะไรเงี้ยแอบรู้สึกว่าแบบจะมาร้องเพื่อมันก็ต้องเรียกว่าเฮ้ยรีบหารถพยาบาลเรียกรถพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นประโยคเหมือนกันเออนิดอะไรนึงอย่างใช่อ่ะซึ่งนั้นคือเราอะเข้าใจตัวเคนะเพราะเคแพนิคเคอะอืมเป็นคนแพนิคไงเพราะฉะนั้นเคอะน่าจะไม่มีสติอืคุณมตำรวจอย่างเงี้ยอืมอืมแต่คุณตำรวจหรือมาจับแต่ตำรวจอีนี่ก็อื่นนอนตีก็นอนอืดไปแล้วเงี้ยๆตีนอนปากซีดไปแล้วค่ะปากขาวไปเลยค่ะเออเลือดออกเร็วมากตีน่าสงอ๋อสารแต่ก็เลือดออกตามจังหวะเต้นหัวใจนะก็เลิศนะอย่าเงนี้ออมันจะมีดีเทลบางอย่างที่แบบเอเลิศอแต่บางอย่างก็เลิศยังอะไรอย่างนี้คือเอาจริงนะวันเนี้ยฉากที่ป้าชอบมากๆเลยคือฉากที่ตำรวจเขาคุยกันนะว่าตอนเนี้ยเรากำลังช่วยคนที่ชั่วที่สุดอยู่ อืมอือืมมใช่ไหมมันเป็นแบบเราเข้าใจเลยอะว่าหลายๆอาชีพอะมันจะมีไบแอสอะไรอย่างเงี้ยอืม เออแล้วข้อมูลแล้วโซเชียลมันจะไบแอสหนักมากนะถึงแม้ว่าบางอันรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่รู้ด้วยข้อมูลจริงๆก็มีมันหมายถึงแต่ว่าหมายถึงว่าสุดท้ายมันก็ต้องทำอ่ะเนอะหมายถึงว่าตัวตำรวจเองอะอืมคือเราก็เข้าใจนะว่าในในลึกๆของตำรวจอะเขามีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำในการที่แบบเฮ้ยต้องรักษากฎหมายนะจะต้องแบบไม่ให้มามีสารเตี้ยมาฆ่ามาแกล้งกันในบ้านเมืองโดยที่อืแบบมบ้านเมืองไม่มีคือมีแปรมันไม่ได้อะตำรวจเขาก็ต้องโอ้ดูแลตรงนี้ทั้งที่อีกคนนั้นน่ะมันโคตรชั่วเลย อืมอีกคนที่กำลังเป็นเหยื่อกำลังหายไปแล้วที่เขาคาดเดาว่าต้องตามหาศพมันอ่ะมันคือคนชั่วแต่อืมเขาก็ต้องช่วยมันด้วยแต่มันก็คงจะมีน่าแต่แบบเอ๊ะในใจอะว่าแบบนี่กูกำลังช่วยไอ้เอคนชั่วอคนเนี้ยอยู่อ่ะทางที่รู้อยู่คือมันแต่เต็มอกว่าไอ้มันก็ทุกคมันเหมือนดีไอ้ทุกอย่างที่มันทำอ่ะที่เราก็รู้ว่ามันทำจริงๆแล้วมันก็ชั่วจริงๆอะไรเงี้ยมันเหมือนสมมุติว่าในกรณีเคสอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติยังไม่ตุยอ่ะอืมแล้วเป็นหมออ่ะมันก็อารมณ์เดียวกันอย่างเงี้ยแหละต้องช่วยคือเหมือนกับต้องช่วยเหรอตามจรรยาบรรณมันต้องช่วยคือเหมือนกับหลายๆครั้งที่เวลาป้าดูดูคนเข้ามาปรึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอืมมันคือยาเสพติดอะ เรากำลังเรากำลังรักษาคนที่แบบใช้ยาเสพติดอะไรเงี้ยอืมซึ่งพูดแล้วพูดอีกหรือคนติดเหล้าที่แบบรักษาไปกี่รอบแล้วก็กลับก็กลับมาเหมือนเดิมมาแบบเดิมอะไรเงี้ยนึกออกปะคือเราก็เข้าใจนะว่าบางทีมันก็แบบเฮ้ยในใจอืมมันก็มีอ่ะแต่ว่าด้วยหน้าที่อืมเราก็ต้องดูแลเขาให้เขาแบบหายอะไรเงี้ยอืม แต่เคสแต่แต่เดียวกันเลยมันอืแต่มมันจะมีจุดต่างนิดนึงในความรู้สึกฉันนะในความคิดฉันนะมันจะมี question นิดนึงว่าสมมติถ้าเป็นหมอเข้าใจได้ว่าต้องมีหน้าที่ช่วยคนอยู่แล้วถูกไหมถึงอืมแม้จะเป็นคนร้ายก็ต้องช่วยเพราะว่าเขาต้องช่วยคน อืมอืมแต่พอเป็นตำรวจเนี่ยคำพูดนี้มันออกจากตำรวจว่าเอ้ยอันเนี้ยอะไรนะเขาบอกเขาต้องไปช่วยคนนี้
อืมจริงๆเหรอใช่ไหมจริงๆเหรอทางที่ก็รู้อยู่ว่าทั้งหมดว่าเป็นยังไงเนี้ยเขาเป็นคนทำเขาเป็นคนไม่ดีจริงอืมๆมันก็จะมีคำถามคือพูดขึ้นมาในใจว่าก็รู้ถ้าเป็นคนไม่ดีทำไมไม่จับเขาไปล่ะนึกออกไหมจับทำไมถึงปล่อยไม่ได้ไงให้ลอยนวลอ่ะมันไม่มีไม่ไม่เบสของหลักฐานไงก็คือที่คือแบบโดยปกติหลุดหมดหลุดทุกคดีไงเออใช่ไงใช่ไงมันก็เลยมีว่าอ้าวถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาก็ทำตามหน้าที่แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดีเนี่ยในเมื่อกฎหมายทำไม่อะไรไม่คือได้เราจะให้คือทำยังไงจริงอย่างเงี้ยๆจริงๆมันถามว่าถ้าตามหลักฐานพยานหลักฐานหน้าที่ของตำรวจคือจับนำส่งแต่อืมถ้าศาลจะตัดสินให้พ้นมันก็คือนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของตำรวจแล้วไงซึ่งคือคนเป็นตำรวจอะเจ๊ก็ไม่ควรที่จะจัสนับสนุดเขาจัดนสารเตี้ยหรือเปล่าเอออะไรอย่างนี้ไงถูกป่ะเพราะตอนนี้สังคมอะตอนนี้สัมันศาลงคมในในในเตี้ยหมดแล้วไงในแฮชแท็กอะเข้าข้างในคลอสไปแล้วอะเข้าข้างสารเตี้ยไปแล้วอะไรเงี้ยเอออืฉันมก็เข้าข้าง เหมือนที่ไม่เราแบบต้องค่ะเราฉัดูเคนเป็นคนในสนี่ไงสังคมค่ะล่าสุดวันนี้ไงสดร้อนๆคำถามคือเราเข้าข้างใครวะอืมอืมถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัวเข้าไม่เกี่ยวข้องมันจะทำให้หน้าที่การงานมันเพี้ยนอืเพราะฉะนั้นเป็นมคำพูดที่ที่ตีพูดก็ถือว่าดีกลับไปที่คำถามเบสิกเลยยังไม่ต้องเอาอืมอารมณ์มาเกี่ยวตำรวจมีหหน้าน้าที่อะไรที่คืออะไรเออทุกคนซึ่งมีหน้าที่ฟันดัมันดึงสเมนทัลขติได้ดีนะ องตัวเองใช่ คือพอแบบแล้วยิ่งสังคมอ่ะพอเจอแฮชแท็กเดียวกันแล้วมีอารมณ์ร่วมกันมันจะยิ่งแรงขึ้นแล้วมันจะยิ่งแบบคอนเวย์สังคมไปในทางที่แบบคิดไปถูกทางเดียวกันนะเออแล้วโดยส่วนใหญ่การตัดสินในหลายๆเรื่องมันมาจากพลังสังคมนะไม่ได้มาจากพลังแฟกต์อืมใช่เออเพราะแล้วพฉะนั้นมันก็จะอเป็นอย่างเงี้ย มีถูกใจและไม่ถูกใจพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เลยเข้าใจมิติของตัวละครแต่ว่าเราก็เห็นถึงความแน่วแน่ของพัดมากๆแล้วว่าเขาจะเป็นตำรอืมวจที่แบบตรงที่ดีแล้วก็อืมอยากให้ทุกคนกลับมาเชื่อในกระบขวนการบวนการ ยุติธรรมอะเออซึ่งมันดีมากเลยนะมันดีแบบดีเลยอ่ะคือถ้าเขาจะให้พัดเทาหน่อยอ่ะมันก็ก็อาจจะได้นะแบบทำให้มันก็ได้นะเพราะว่าคนดูก็พร้อมจะเอียงอ่ะนึกออกปะแต่เนี้ยเขาให้อืมพัดเป็นไม้บรรทัดที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะอืมแล้วตัวละคร2 ตัวพี่น้องที่มาปะทะกันในวัดอ่ะคือแบบฉากนั้นก็ดีคือเรารู้สึกว่าพัดเองเขาก็เป็นตำรวจคนที่เป็นไม้บรรทัดแล้วก็ตัวของอืมแพรวเองเขาก็เป็นแบบเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอืมไม่อยากเป็นนักด้วยการข่าวเส้นตรงเหมือนกันนำเสนอบรรทัใช่ดเหมือนกันนะเอออืม ดีอ่ะแต่ว่าคือแพรวอะอาจจะยังเด็กแล้วอืเชื่อมว่าถูกไอพิธานอะปั่นก็ดูหน้าทุกครั้งที่ออกมาสิเป็นคนดีแน่นอนคือตอนเนี้ยเรายัง question ในตัวทันนะว่าตกลงอ่ะอืมทันเกี่ยวกับเนครอสไหมหรือแค่ปั่นวะหรือแค่เป็นนักข่าวปั่นอะเรากำลังจะพูดกันในพาร์ทของสืบหาตัวคนร้ายแล้วใช่ไหมอืมอืมวันนี้มีคนน่าสงสัยมีทันนันหนึ่งแล้วน่าสอืมงสัยแล้วฉันก็เห็นอากับกิริยาของคนร้ายตอนที่เห็นหน้าเคตกใจเคว่าปะอืม ทำไมก็คือมีอะไรเชื่อเธอว่าอันเนี้ยมันทำให้มีสมมุติฐานเพิ่มมาอันหนึงจำได้ไหมตอนที่เราคุยกันว่าเราเห็นการจับสสใส่รถตู้ไปเราคิดอืมว่าน่าจะเป็นองค์การเขาเรียกอะไรนะเป็นขบวนกาองค์กรรขบวนการเป็นองค์กรเออแต่พออันเนี้ยเริ่มเห็นภาพว่าจริงๆแล้วกรใช่ไหมคนร้ายชื่ออะไรนะคิมกิมคิมเขากิมคิมแล้วเนี่ยคิมคิมเออ ใจเย็นค่ะเขากอกับคิมเขาอยู่วงเดียวกันค่ะแต่ไม่เกี่ยวข้องอันนี้คิมอันนี้คิม โอเคคือคือพออันเนี้ยพอเห็นเสร็จแล้วมันเริ่มกลายเป็นว่าหนึ่งคืออันนี้คือหนึ่งในผู้ถูกกระทำในอืมคดีเดียวกันใช่เพราะหรือเปล่าว่ามันเป็นการพังงะที่เห็นแล้วหนึ่งคือเห็นเพราะว่าไม่ชักมีดมาจริงแต่ไม่คิดจะทำอะไรเลยไม่ทเออำจะเห็นไหมทำแล้วไม่ทแล้วมันเห็นปุ๊บมันโปรเซสซิ่งว่ารู้จักใช่คนนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอำแต่ตีมาเห็นปะล่ะปะชัวจิ้มเลยเข้าไปเลยเออ คือเพราะฉะพอเจอหน้าเคนั้นเนี่ยอ่ะอืมคิมมีความแบบเฮ้ยแบบอืเฮ้มยอย่างเงี้ยเออ
ทันทีอ่ะไม่คือแต่ทำไมคิมเดี๋ยวนะถึงรู้จักคือจากประวัติของคิมที่เห็นในหน้าคอมเร็วๆอายุ26คิดอืมว่าก็ไล่เลี่ยกันกับอาจจะกับเคเป็นผู้ที่โดนโดมิโนเดียวกันกับเคก็ได้ไง เพราะอืว่าอย่าลืมนะมเคล้มที่มีปัญหาที่บ้านก็คือด้วยไฟแนนซ์ถูกไหมอืมเพใช่ราะฉะนั้นก็หนึ่งในเป็นลูกค้าไฟแนนซ์ก็ได้ไหมที่ถ้าบ้านพังเหมือนกันก็ได้นะแล้วคิมเนี่ยนะคิมเคยโดนคดีอะไรนะคิมเคยโดนคดีเพราะอยู่เป็นอาชในข้อมูลญากรรมไหมคืออยู่ในข้อมูลประวัติถูกปะล่ะคิมอ่ะใช่อืมก็เลยอืมแต่ทีเนี้ยพอเราดูอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าคิมอ่ะเป็นคนลงมือนะเคสเนี้ย ใช่อันนี้คือคิมลงมือแสดงว่าอย่างที่เราอาจจะคิดกันว่าทีเนี้ยตัวเนครอสอาจจะไม่ได้มีคนเดียวแล้วคิมอาจจะลงมือในคดีนี้แต่ว่าคดี1 2 3อาจจะไม่ใช่คิมเป็นคนทำก็ได้นะเว้ยอ๋อใช่ฉันดูละเขาอืมบอกว่าเป็นข้อหาฆาตกรรมทนายความเอ้าปลัดกระทรวงและนักธุรกิจโดยไตร่อ่ะตรองไว้ก่อนทำไมข้อมูลนี้อ่ะใช่เหรอเนี่ยเขาเขียนไว้อนันต์ประโทนงามใช่ป่ะอายุเอ26 ปีอผู้ต้องสงสัยตามหผู้ต้องมายจับผู้ต้องข้อหา สงสัยใช่ตามหมายจับนะต้องข้อหาฆาตกรรมทนายความปลัดกระทรวงและนักธุรกิจโดยไตร่ตรองไว้ก่อนไม่อันนั้นอ้าวมันคือไอ้นี่มันคือข้อหาที่ยัดใส่ให้กับ3 เคส3 คดีแล้วมาใส่เลยเหรออืนี่มันต้องเป็นมทีหลังสิเพราะเพิ่งจับได้เองมันต้องเป็นเคสหลังเพราะมันไม่รู้นี่ถูกไหม หรือเป็นเคสก่อนหน้านี้ที่มีมาแสดงว่าก่อนหน้าสงสัยนี้แล้วว่าคิมเป็นคนทำก่อนหน้าด้วยอะดีถูกปะไม่ถูก ถ้าเราเอาไทม์ไลน์ใส่นะวันเนี้ยเพิ่งจะมาเจอคิม อืมแต่ในเอกสารอดีแฟ้มประวัอ๋อติอาชญากรเป็นไปได้นึกออกไหมเขาออกหมายจับไงออกใช่ไงหมายจับคือจากหลังจากอ่าที่ไปเห็นหมายอีห้องแดงหมายหมายจับไม่ใช่เคสของเก่าหมายจับคือคาดการณ์ว่าเป็นของใหม่เคสใหม่ใช่แต่สิ่งที่เราใช่กำลังพยายามหาคือประวัติเดิมสาเหตุที่โดนจับหรือเป็นอืม คนที่มีหมายเกิดจากเคสอะไรก่อนหน้านี้แต่อันเนี้ยเอแสดงว่าก่อนหเป็นผู้น้านี้ต้องสงสัยถูอืกคือที่เขียนมไว้คือต้องสงสัยแต่คือเราต้ออยากรู้ว่างสงสัยคไอ้ดีอะไรไอ้เป็นผู้ต้องหาเก่าอ่ะคดีอะไรเไม่ได้เขียนไว้ถูกไหออมล่ะเอไม่มีอืมอืมโอ้อันเนี้ยเกี่ยวข้องแน่ๆยังไงเคก็ต้องมีส่วนเอี่ยวกับคิมหมายถึงว่าสักสักทางใดทางหนึ่งอ่ะคิมถึงอืเลือกใช่ที่จะไม่ม ทำเคต้องรู้จักกันหนึ่งหรือคิมเป็นคนของพ่อหรือคิมรู้จักกับพ่อเคป้าเป็นลูกน้องเก่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนั้นปะหรือก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็คือหนึ่งในส่วนที่ได้รับผลจากกองเดียวกันอย่างที่เจกบอกตั้งแต่ตอนแรกแหละอาจจะรีเลทกันคือเป็นผู้ร่วมชะตากรรมหรืแต่ถามว่าอไม่ก็รู้จักกันไหมหรืออะไรยังไงอันเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าเคเป็น0กับคิมอืม แต่คิมอ่ะรู้จักเคหรือไม่ก็ไอ้ลัทธิเนครอสอะยกย่องเคนึกออกปะแต่ว่าไม่มีใครรู้ไงว่าเนคอสเนคอสรู้ว่าเคเป็นคนเขียน อืมถูกไหมล่ะ เพราะว่าไม่เคยเปิดตัวรู้แต่ว่าเป็นมิสเตอร์มิสเตอร์คิวมิสเตอร์เคตาหวานอืมมิสเตอร์คิวไม่รู้ไงหรือรู้หรือรู้ไม่รู้เจ๋งว่าไม่รู้ป่ะเพราะโดยปกเพราะว่าติการเขียนแบบนี้มันดาร์กก็คือมันก็ต้องไม่มีอะไรที่เป็นไอ้ไม่นี่เลยสิหมายถึงว่าคือณวันนี้รู้แล้วเพราะว่ายายทันรู้ถ้ายายทันเกี่ยวข้องกับลัทธินี้นะก็ไม่แน่หรือรู้เพราะอันเนี้ยมีวันวันก่อนนั่งดูใช่ไหมแล้วก็มีนึกขึ้นมาได้นิดหนึ่งก็จำได้มาว่าตอนที่ผู้หมวดไปค้นห้องของเคอะสารวัตรแล้วไปเจอรูปคู่อืมตอนนั้นรูปคู่อ่ะคนที่ได้ไปคือผู้หมวดใช่ปะคือพัดเออปะสารวัตรได้แต่แล้วทำไมมันไปอยู่ในไม่ไม่เขาเขาห้องของเคอะ ไม่เขาไม่ได้ก็คือเขาขอถ่ายรูปคู่กันเฉยๆแต่ว่าไม่ได้รูปไปอ๋อแสดงสุดท้ายแล้วเคได้รูปมาก็คืออาจจะอัดมาให้อะไรเงี้ยก็คือจากสื่อในงานอะอืตากล้องงามนอะ
หรือคนร้ายอยู่ในงานนั้นแล้วเอารูปมาวางไว้ปั่นหัวคุณตำรวจไม่เกี่ยวไม่น่าอืมอย่าเพราะมันอยู่ในที่อย่าไปไกลส่วนตัวมันแค่เพราะว่าแอบเฟกชันเฉยอืมไม่น่าย้อนไปไกลขนาดนั้นด้วยส่วนตัวอืมแอบรู้สึกนะตอนๆอ่ะนี้เจ๊กำลังพยาอันนี้แค่ยามโยงทุกอย่างกำลังโยงอยู่แกดแพดฉันค่ะกำลังจะโยงทำให้เคเป็นคนร้ายได้ เนี่ยนะไม่เนี่ยค่ะคือนางอะตั้งธงไงกูว่าแล้วเชียว เออก็มันน่าสงสัยอ่ะการปฏิกิริยาของคนร้ายกับเคนั้นใช่ไหมสุดแล้วก็ท้ายสายสุดตาของทันสุดท้ายตีจะกล้าทำเหรอถ้าเป็นจริเคงไม่เกี่ยวงานเนี้ยเคไม่เกี่ยวเธอเชื่อฉันเถอะเคเป็นแค่คนวาดแล้วก็มาช่วยไขคดีอืมเคอาจจะเกี่ยวโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่าก็เรียกว่าไม่เกี่ยวไงเกี่ยวไม่รู้ตัวได้ยังไงบ้าเหรอ อืฉันกำลังพมยายามแกดแพดตามเจอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อมตามเจ๊โอเคอืเจ๊มันใบมแอต่อบค่ะต่อค่ะอ่ะซีนที่ตอนที่ฆาตกรรมเกิดขึ้นอืมมันก็ตื่นเต้นดีชอบฉากนั้นคือมันดูมันมันกลับมาใช้ค้อนอีกแล้วอะค้อนเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใช่เคสที่สองเคสที่สามค้อนปะเพราะเคสที่หนึ่งอะค้อนหนึ่งอะค้อนไงแต่สองกับสามไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยวนะไม่เห็นสเคสที่เคสหนึ่งสองไม่เห็นค้อนเราไม่เห็นไงเคสที่สองไม่เห็นเคสที่สามไม่เห็นถูกไหมล่ะเพราะเคสนี้ถูเห็นกค้อนใหม่ คือถามว่าถ้าจังหวะแล้วมาถึงแล้วหล่นโป๊ะลงมาเนี่ยส่วนตัวยังรู้สึกไม่สะใจเต็มที่นักคือทุบขิดมาคือทุบขิดมาแล้วเอ่อแต่อืเพียงแต่ว่ามันมควรจะคือถ้าจ่ามาเพื่อความนั้นเนี่ยมันควรจะพอมาถึงเสร็จแล้วหันอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งกำลังปล่อยเหมือนกันทำให้เห็นว่ากำลังปล่อยแล้วฟอลลงมาอืมมันจะโหดร้ายกว่าอีกเลเยอร์หนึ่งเลยนะเพราะไอ้นี่มันมาเห็นมาแค่หล่นโป๊ะมาเฉยๆแล้วอะ แต่มันคือตีจะไม่ได้มีแบบเหมือนมันเหมือนทามมิ่งที่รันพาราเรลกันมา อันนี้รู้แล้ว อันนี้กำลังพอเสร็จปุ๊บตั้งศาลเตี้ยจบแล้ว มาถึงปุ๊บไทม์ไลน์ที่มันแบบเอ้ยไอ้นี่มาถึงปุ๊บไอ้นี่กำลังจะหล่นอันนี้หันกลับปุ๊บไอ้นี่ปล่อยหล่นโพะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตีละครั้งเรียกอยู่นะเออือมนางตีละครั้งเรียกอยู่นะแต่ว่าอ่ะทีเนี้ยเพราะว่าตัวของคนร้ายอ่ะนางทำไมถึงสงสัยทันเพราะว่าตอนเนี้ยคนร้ายนางพยายามแบบกูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ อืมเพราะว่าฉากที่ตามคิมไปที่บ้านเห็นป่ะแล้วเอารูปเนคอสแปะฝาแล้วก็อืมเอาสมุดมาวางอันเนี้ยคือเหมือนกับจงใจเซตอัพให้ตำรวจรู้จงใจให้ตำรวจตามมาเจอด้วยซ้ำว่าแบบนี่กูนี่แหละแล้วกูก็ทำตามเนคอสจริงๆอะไรเงี้ยอืมอืมอืมคือความตั้งใจในเคสสุดไออันสุดท้ายที่ตามไปเจอแอบรู้สึกจริงๆว่ามันเซตอัพเกินไป อืมไม่ก็คือเซตอัพไงคือตั้งใจเซตให้ตำรวจใช่ไงใช่ไงคือมันเกินกว่าเขาเรียกอะไรเกินกว่าเขาเรียกคลามซีนปกติอะเออเนื้อไหมคลามซีนสองอันที่เหลือมามันไม่มีอะไรเลยที่ดูแล้วเซ็ตขนาดเนี้ยคือเซตแต่หินถูกปะล่ะ เออแต่นี้แบบโชว์ทุกสิ่งซึ่งมันผิดปกติเฮ้ยแต่ป้าว่ามันใช่นะเพราะว่า serial killer อะเจกเวลาเราแบบอืมดูหนังหรือว่าแบบฟังพอดแคสต์คดีอะไรเงี้ย serial อืม killer พอเริ่มรู้แล้วว่าแบบเขาตามได้อ่ะก็จะยิ่งแสดงอ่าตัวว่าเนี่ยผลงานกูเองจะยิ่งแบอ่าบภูมิใจอ่าอ่าในผลอ่างานอะไรเงี้ยอ๋ออืมแต่มันง่ายไปไงเหมือนจัด exhibition โชว์เลยว่าฉันเองจ้าฉันเป็นคนอ่าทำแต่อ่าหากูให้อ่าหากูให้เจหาอสิตัวให้เจอแล้วกันเออคือถ้าเย้ยถ้ามันอ่ะคือเย้ยจริงเย้ยเลยอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามว่าดูด้วยคาแรคเตอร์ที่เราเห็นเฉพาะช่วงสั้นๆของคิมอืม เป็นได้ขนาดนั้นไหม ส่วนตัวมองว่าคิมอ่ะเป็นนึกออกไหมคือพอพเออเออเอออคนที่ถ้าถามว่าซีเรียลคิลเลอร์ถึงจุดหนึ่งแล้วอืมเริ่มมีความสนุกในการเล่นอืมเกมแล้วพยายามอืมนำเสนอให้เห็นจากที่เราเคยดูหนังมาเนี่ยอืมพาร์ทที่เจอกันตรงเนี้ยมันเพลนเกินไปอืม
คือส่วนตัวฉันคิดว่าคิได้มอ่ะทฤษฎีใหม่เป็นส่วนหนึ่งของคนในองค์กรเพราะว่าตอนที่ถูกจับคว่ำลงไปแล้วอ่ะก็อืมไม่ได้กลัวไม่ได้ดิ้นนะแต่ยิ้มด้วยซ้อืมำแสดงว่ามันต้องมีคนยิ้มอื่นเว้ยโนยิ้มเพราะว่าจิ้มคนที่เป็นประเด็นอ่าแล้วซึ่งอืมก็รู้ด้วยว่าพ่อของตีคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมจิ้มไปแล้วถึงจะรู้และสะใจเจ๊ว่าทฤษฎีใหม่ของฉันเพิ่งคิดได้เอสดๆเมื่อกี้อเลยเออคนร้ายจริงๆคือพ่อตีหรือเปล่าจริงๆไม่ได้นอนติดเตียงพ่อพ่อพ่อเอ้ยเคพ่อของเคจริงๆแล้วไม่ได้นอนติดเตียงคือหายแล้วแหละแต่ว่าคือนอนเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนแกล้งทำเป็นอย่างนี้เฉยแกล้งเป็นผักๆซึ่งเคก็ไม่รู้ อืมแล้วเคอ่ะเห็นไหมตอนที่ไปดูแลพ่ออะเขาจะวาดการ์ตูนที่นั่นด้วยอืมเผลอๆเนครอสอะพ่อเป็นคนเอาไปเองด้วยซ้ำแล้วก็คืออย่างให้นี้ในให้คิมอ่ะเป็นคนจัดการไม่แต่เพราะฉะสิ่งหนึ่งนั้นคิมคือใน ถึงรู้จักพ่อและคิมถึงรู้จักเคในกรอืมณีนั้นเนี่ยแล้วคนที่ไปเฝ้าทุกวันของพ่อล่ะก็เป็นหนึ่งในกระบวนการนี้เหรอก็ที่จะบอกเป็นหนึ่งใช่ป้าคือนั่นน่ะนะรู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหมคืออ่ะป้าส่วนตัวนั่นน่ะนะมองว่าที่ขอส่วนตัวเนี่ยติดเงินเดืมองว่าอนเนี่ยนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงโอเคเป็นไปได้ว่าพ่อของเคเนี่ยยังตั้งพูดได้ศาลเตี้ยเหรอใช่ยังพูดได้สั่งการได้อย่างนี้เหรอใช่อ่ะโดยการสมมติว่าเพราะว่าจะหลอกลูกในมาการนอนแก้แค้เป็นผักนจะสมแก้แค้นอีมติว่ายังพวกนั้นที่มันทำฉันเนี่ยยังกับครอบสมมติว่าครัวฉัน ยังพูดได้สั่งการได้แล้วก็ให้คุณป้าที่ดูแลเนี่ยเป็นนางสื่ออันเนี้ยเห็นด้วยแต่จะว่าเอาการ์ตูนเนครอสของลูกไปให้เนี่ยป้าว่าไม่ใช่ใช่ว่าสุดท้ายนางก็เอาเนครอสจากในดาร์กเว็บนั่นแหละไม่ได้เอาต้นฉบับไปหรอกเพราะว่าโดยปกติแล้วการวาดด้วยโมชั่นประมาณนั้นน่ะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะสังเกตไหมว่ามันต้องเป็นที่ private อยู่อืกับพ่อมมันจะเป็นอารมณ์ของการขีดเองกันได้ยังไงเจ๊กว่าไม่ใช่ ไม่เพราะว่าเข้าใจว่าพ่อนอนเป็นผักไงแล้วอยู่กลางคืนไม่แต่ว่าคนเดียวอยู่เฝ้าพ่ออย่างเงี้ยอยู่กับพ่อมันไม่ได้แปลว่าคือถ้าดูดีๆมันคือการปลดปล่อยอารมณ์ของการวาดรูปดาร์กเห็นเปล่ารูปนั้นน่ะมันต้องมีอะไรเป็นทริกเกอร์ก่อนถึงจะวาดออกมาได้ด้วยนะมันอืไม่ใช่มแล้วอยู่กับพ่อมันเป็นการดูแลเพราะฉะนั้นเจ๊กว่าโมเมนตัมของการจัดการมันจะเป็นคนละแบบคือป้าว่าแต่ว่ามันพ่จะมีเหอไม่ได้เอาตุผลที่ทำได้ก็คือมีเหตุผลที่ทำได้ก็คือว่าต้องหาตังค์แล้วตอนนั้นน่ะทำอัพการ์ตูนขึ้นดาร์กเว็บน่าจะได้ตังค์ไงเพราะตำรวจยังไม่มาลงอืมอะไรของเจวะทฤษฎีฉันเตรียมเยอะแล้วนะบอกเลยนะเนอะเอาเราไปหนึ่งทฤษฎีไปเราไปไม่งั้นหาทางลงไม่ได้ไม่ก็คือเห็นด้วยครึ่งเดียวว่าพ่ออาจเออจะมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ให้คุณป้าเนี่ยเป็นนางนกต่อแต่ว่าไม่เห็นด้วยที่พ่อเอาการ์ตูเออนลูกไปเออส่วนตัวคิดว่าไอ้เอาองค์กรเนี้ยมาแบบก็คือใช้ในครอสแต่ก็ใช้ในครอสจากดักเว็บแต่ว่าไม่ได้ใช้ในครอสต้นฉบับจากพ่ออือืมมอืมไม่เป็นไรหนึ่ง อย่างไร possibility อ่ะใส่ไว้ก็มีทางที่ฉันว่าเปอร์เซ็นต์สูงอืมก็มีโอกาส เพราะว่าอะไรอีก คือพอเคถือค้อนแล้วก็ฆาตใช่ปะกรก็ใช้ค้อนนะมันมีความเออแบบเคลียร์ยังไงคอนไปทำไมยังไม่เฉลยเนอะ ป้องกันตัวไงจากแก๊งทวงหนี้ไงใช่คคืออนมันมันดูเหมือนหลอกก็ได้นะเอาจริงอืมคือมันก็อืมมีความรู้สึกแหละเพราะว่าโอเคมันอาจจะถูกให้มิสลีดไปว่านี่ไงก็เพราะว่าโดนแก๊งทวงหนี้มาทวงแล้วโดนกระทืบไปก็เลยต้องพกอืมก็เป็นไปได้อืมแล้วก็มันพอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราก็จะตัดประเด็นทำให้เราหลงไปเลยแต่จริงๆมันอาจจะมีประเด็นอยู่เหมือนเดิมก็ได้ใครจะรู้อืมคืออืมตอนเนี้ยสิ่งที่ฉันกลัวมากๆเลยนะว่าในคอร์สมันจะย้อนกลับมาที่ตีอ่ะหมายถึงว่ามันเริ่มไปจากนักการเมืองนักธุรกิจนักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออแล้วกลายเป็นตำฉันกลัวมันรวจใช่ไหมมันจะย้อนกลับมาว่าเป็นทายาทของตำรวจเลวอ่ะเพราะว่าคืออาจจะพูดถึงตำรวจเลวแต่ว่าตำรวจเลวคนนั้นอ่ะพ่อตีอ่ะไปแล้วถูกปะล่ะนี่อยู่แล้วอืมฉันกลัวว่าในคอมมันจะมาลงที่ตีเว้ยไปลอยแขนแล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะ
แล้วก็คนที่จะตามไปช่วยได้ก็มีคนเดียวก็คือเคที่รู้ว่าเขียนว่าอะไรใช่เพราะฉันเองก็รู้ว่ารักเธอมากกว่าเหรอไม่ได้นะไม่ใช่ครับเพราะว่ามันคือพยายามหาวงการเรื่อยๆเนาะว่ามันจะมีวงการอะไรอีกอะไรเงี้ยเอาจริงๆคือ อืม possibility มันเป็นไปได้เพราะหนึ่งคือเมื่อรีเฟอร์ถึงสตอรี่แบบเนี้ยสุดท้ายอ่ะมันจะต้องวนกลับมาอันเนี้ยเจกก็คิดคิดเหมือนกันเพราะว่าการที่วนกลับมาหาพ่อหาตีหรือพ่อตีอ่ะเพราะมันคือเคสทั้งหมดอ่ะอย่าลืมสิว่าเรื่องทั้งหมดที่เอ่ออะไรวะดูสิลืมเลยเอ่ที่เคโดนมามันก็คือ trust อืมถูกไหมแล้วซึ่งมันก็จะเป็น relate อิงไปกับพ่ออยู่ดี คือไม่รู้อาจจะลงที่ตีหรืออาจจะลงที่แพรวก็ได้แล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอืมดีแล้วมันต้องบีบมันต้องช่วยให้ได้อ่ะๆคือหรือหรือจะต้หรือองเลือกชั่วเลือกช่วยคนใดคนหนึ่งอืมไม่รู้แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยมีอีกตัวละครหนึ่งที่เรารู้สึกว่ายิ่งสังเกตยิ่งน่าสนใจเออก็คือนีโออืมเรารู้สึกว่านีโอเล่นแบบเล่นกดเล่นกเล่นดอ่ะกักบอกเอไม่ถูอ กแล้วตอนที่โดนซักก็แอบมีความออกเวิร์ดแปลกใช่ไหมรู้สึกแบบตัวละครเนี้ยเป็นแบบกักจะเต็มที่ไหมจะเอออะไรอย่างเงี้ยๆคือตอนแรกยังคิดว่าแบบว่าเอ๊ะยังไงนะเพราะว่าจำได้มาที่เขาบอกว่าเขารู้ที่อยู่ของอืมคินแล้วอืมอืมรู้รถและอะไรอย่างเงี้ยฉันก็คิดว่าทำไมไม่ปลุกไปเลยอ่ะหรือทำไมถึงไม่รีบเอามานำเสนอคือรู้สึกว่าพให้อมันเป็นเรื่องหัวหน้าด่วนๆอ่ะมันด่วนเนกอะไหมอ่ะเรื่องนี้มันด่วนอ่ะเอ้ยเจอแล้วจะได้ไปช่วยไงรีบไปนั่นแต่ว่ารอให้หัวหน้าเดินมาถามเองว่าแบบเป็นไงบ้างถึงได้บอกไปปิดคือทางเข้าออกอาจก็เลยปิดทางเข้าออกทั้งหมดอืแต่ปล่อยมให้พระที่ใส่รองเท้าผ้าใบเดินอ่ะมันแปลก คืออาจจะเป็น obvious หนึ่งมากว่าแบบในตำรวจดำก็ได้ใครจะรู้ตำรวจที่เห็นด้วยกษัตริย์ที่หนึ่งในลัทธิอ่ะอืม เป็นสมาชิกอ่ะเป็นชาวช่องอ่ะฉันว่าอืมก็ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ทิ้รู้สึกว่า งตัวนี้เพราะวันนี้มันชัดขึ้นเรารู้สึกว่าคือเรารู้สึกว่านางมีความกักอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่แปลรู้กแปลกแต่ถามว่ามันชัดขนาดนั้นไหมก็ยังอ่ะแต่มันเห็นรายละเอียดมากขึ้นว่ามันอืมมีความแบบอึกเออมีมีชั้นอะไรบางอย่างที่มันซ้อนอยู่ในเออตัวเขาอะแบบว่าในการจะอะไรสักอย่างมันจะแบบเบรกทีนึงอึกอะไรอืมเงี้ยอืมน่าสนใจอืมน่าสนใจซึ่งอีพีหน้าเราก็อีพีหน้าป้าว่ามันจะเบาลงเพราะว่าตีน่าจะนอนอยู่ในโรงพยาบาลพาร์ทเดียวแหละป้าเชื่อฉันเถอะจริงเธอใช่แต่ปากข่าวเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่ะอันนั้นกินบวยคืนชีพหยุดค่ะ เอาเหรอตีอมบ๊วยเหรอเดี๋ยวเพราะว่าบวยอยู่งานกลางคืน อืยังไงมเขาจะนอน4 พาร์ทไม่ได้เขาต้องตื่นมาหวานกันให้ฉันชื่นใจเขาก็เอาไปดูแลในโรงพยาบาลไงเออเพราะว่าปกติเขาเรียกกันคุณแต่พอกินบวยปุ๊บพัดเรียกชื่อเลยว้าโอ้โอ้โอ้ วคุณเป็นห่วงผมเหรอเฮ้ย เอาละก่อนจะไปไกลเราไว้เท่านี้ก่อนไหมในอีพีนี้โอเคตามซึ่งนั้น EP อีพีหน้าหน้าเข้ามาว่ากัน ถ้ายังหาลุงไม่เจอก็น่าจะได้ตีระฆัง อ๋อไม่ก็คือเดี๋ยวถ้ามันมีเสียงแอ๊กลงมาก็น่าละลุง เหรอเสียงแน่นๆนะแน่นเออปั๊กลงมาเลยอะไรเงี้ยๆ โอเคครับทุกคนก็พาร์ทนี้เป็นการรีแคปนะครับของมิสเตอร์คิวบางงานสั่งตายใน EP ที่4ใครมีทฤษฎีอะไรเห็นอ่ะเล่าเบาะแสให้ฟังหน่อยอะไรสงสัยอะไรยังไงมาพูดมาคุยกันเนาะโอไปจ้าเคครับก็เอาว่าวันนี้พวกเรา3 คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับอีพีหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสครัดีครับบ บาย